ผมต้องมาถามพี่บงกันพี่บงคิดว่าการที่เราจะเรียกว่าคนคนหนึ่งเป็นคนโง่เนี่ยคือโง่คำนิยามมันอยู่ตรงไหนเอาจริงต้องเปิดด้วยอย่างนี้ก่อนเลยสำหรับกูนะกูรู้สึกว่าถ้าใครมาด่ากูว่าโง่หรือกูไปด่าใครว่าโง่ไม่เป็นคำด่าที่แรงที่สุดแล้วในชีวิตกูอะมึงจะด่าคำอื่นหยาบคายเชี่ยอะไรแค่ไหนสำหรับกูไอ้คำหยาบคายเนี่ยแม่งเป็นคำด่าที่มันออกแบบมาให้จิตใจมึงขุ่นมัวเฉยเว้ยมันแค่นั้นเว้ยแต่ไอ้คำว่าโง่เนี่ยแม่งเป็นการดูถูกเลยว่าแบบมึงกับกูอ่ะมันคนละระดับแล้วมันเป็นการคอนเดนซ์มาเป็นคำเดียวอะว่าแบบมึงกับกูมันเป็นคนระดับแม่งแค่โง่เลยพอมึงบอกว่าไอ้เชี่ยนี่โง่ปุ๊บไอ้เชี่ยนี่คือไม่มีทางเท่ามึงอะนึกออกใช่ปะในมุมกูอ่ะกูมองคำว่าโง่เป็นแบบนี้นะแล้วกูก็จะพูดอยู่ตลอดว่ากูอ่ะจะพยายามไม่ด่าใครว่าโง่เลยเพราะกูมองว่ามันเป็นคำด่าที่แรงมากคือถ้ากูด่าไอ้เชี่ยไอ้สัตว์นี่คือมันเรื่องปกติแต่ทีนี้ถ้ามาถามว่าคำว่าโง่คืออะไรเหรอจริงๆกูก็คิดแบบพี่บิ๊กนะก็คือเราก็ตอบได้ไม่เต็มปากว่าคำว่าโง่จริงๆมันคืออะไรกูว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยสิ่งที่คุณชาร์ลอตเขาพูดอะมันมีความจริงอยู่ในระดับหนึ่งก็คือบางครั้งเนี่ยไม่รู้ไม่ได้แปลว่าโง่คือในชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องมีเรื่องอะไรให้เรียนรู้เยอะมากจนถึงขนาดที่ว่ากูว่าแบบต่อให้ใช้ทั้งชีวิตเนี่ยมึงก็ไม่สามารถรู้เรื่องบนนี้ได้หมดหรอกที่มันอยู่ในชีวิตมึงอยู่บนโลกเนี้ยเพราะฉะนั้นมันจะสรุปได้ว่าคนทุกคนแม่งโง่เหรอเพราะว่าไม่ได้รู้ทุกเรื่องกูว่ามันก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องแยกก่อนโง่กับไม่รู้กูว่ามันมีความต่างอยู่จริงๆไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันแต่ทีนี้มันคงจะมีความทับซ้อนกันอยู่บ้างอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือมึงไม่รู้ครั้งแรกเนี่ยมึงไม่โง่อันนี้มึงพูดได้สมเหตุผลฟังขึ้นแต่ถ้ามึงไม่รู้แล้วมึงทำพลาดแล้วมึงยังไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งต่อไปมึงยังไม่รู้อีกแล้วมึงยังพลาดอีกเฮ้ยอันนี้ถ้ามึงจะบอกว่าเฮ้ยกูก็ยังไม่รู้ไม่ใช่ว่ากูโง่นะมันอาจจะเริ่มฟังไม่ขึ้นแล้วเนี่ยตัวกูว่าการยกตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะเริ่มทำให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วว่าจริงๆโง่กับไม่รู้เนี่ยมันก็คนละอย่างกันแต่มันไม่ใช่คนละอย่างกันแบบชัดเจนมันยังมีความใกล้เคียงกันอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตั้งข้อสรุปได้ไหมว่าจริงๆความโง่มันคือการที่เราไม่ยอมเรียนรู้อะไรสักอย่างหรือเปล่าเป็นบ่อเกิดของความโง่หรือเปล่าถือว่าน่าสนใจเวลามีใครมาถามเรื่องความโง่ในช่องกูเนี่ยกูก็จะยกตัวอย่างอยู่เรื่องหนึ่งเสมอซึ่งก็คือพี่อู๋คือพี่อู๋เนี่ยก็เป็นเพื่อนพวกเราแบบพี่โอ๊คนั่นแหละเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยคือพี่อู๋ก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าพูดตามตรงผลการเรียนพี่อู๋เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีแต่ว่ากูก็ไม่เคยมองว่าพี่อู๋เนี่ยเป็นคนโง่นะแต่พี่อู๋จะชอบตัดพ้อว่าตัวเขาเองกูเป็นคนโง่กูเรียนไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่กูไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่ากูเนี่ยไม่ได้ดูบอลแต่ว่าพี่อู๋เนี่ยดูบอลแล้วเวลากูเห็นพี่อู๋คุยเรื่องบอลกับเพื่อนเนี่ยไอ้เชี่ยพี่อู๋แม่งรู้หมดเลยว่าทีมไหนแม่งมีใครเล่นตำแหน่งไหนค่าตัวเท่าไหร่แม่งเจ็บหรือเปล่าแม่งจะย้ายไปอยู่ทีมไหนความสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่นเป็นยังไงไอ้เชี่ยพี่อู๋รู้เว้ยซึ่งกูทึ่งมากว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรู้เยอะขนาดนี้เนี่ยมึงจะบอกว่ามึงโง่ไม่ใช่ละแล้วกูจำได้ว่ามันมีอยู่เทอมหนึ่งที่พี่บิ๊กก็บอกพี่อู๋ว่ามึงไม่โง่หรอกเดี๋ยวกูติวให้มึงลองตั้งใจแล้วพี่บิ๊กก็ติวให้พี่อู๋จนเทอมนั้นพี่อู๋ผลการเรียนออกมาดีคือเนี่ยมันเป็นหลักฐานเลยว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนนั้นโง่แต่ว่าคนนั้นเนี่ยไม่เรียนรู้หรืออาจจะไม่ได้มีความสนใจในเรื่องนั้นเลยทำให้สมองเนี่ยมันไม่คิดจะเรียนรู้อย่างตัวกูเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องอะไรก็ตามที่ถ้ากูไม่ชอบนะกูจะไม่สามารถมีจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องนั้นได้แล้วพอกูไม่มีสมาธิไม่มีจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องนั้นเนี่ยกูจะเรียนรู้เรื่องนั้นเท่าไหร่กูก็จะไม่เข้าหัวเว้ยแต่ในขณะที่บางเรื่องเนี่ยถ้าสมมติอย่างยกตัวอย่าง Paradox Side 2เกมเพิ่งออกมาข้อมูลแม่งมีเยอะไปหมดเลยแต่ว่ากูเนี่ยติดเกมแล้วจิตใจจดจ่อกูเนี่ยมันเยอะมากคือกูเปิดอ่านข้อมูลเนี่ย
กูอ่านปราดเดียวกูก็จำได้หมดแล้วกูอ่านอีกนะกูจำแล้วข้อมูลมันเต็มหัวไปหมดเพราะกูหมกมุ่นกูมีจิตใจจดจ่อเพราะฉะนั้นกูรู้สึกว่าในองค์ประกอบหนึ่งของความเรียนรู้เนี่ยมันคือมึงอ่ะชอบสิ่งนั้นหรือเปล่ามึงมีจิตใจที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นหรือเปล่าด้วยมันเลยมาเป็นองค์ประกอบที่ว่าหนึ่งคือมึงเรียนรู้หรือไม่สองคือจิตใจมึงอ่ะเอื้อให้มึงเรียนรู้หรือไม่เกิดเป็นความรู้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปความโง่ก็คือถ้าสมมุติว่ามึงเจอเรื่องอะไรซ้ำๆแล้วมึงไม่คิดจะเรียนรู้หลายๆรอบมันก็อาจจะสรุปได้ว่ามึงโง่แต่ว่าในกรณีคุณชาร์ลอตถ้าเจอครั้งแรกแล้วมันเนียนมากคือจากที่ฟังเนี่ยมันไม่ใช่สแกมเมอร์ทั่วไปไงคือถ้าเป็นสแกมเมอร์ทั่วไปเราอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยตัวอย่างมันมีให้เห็นเยอะแล้วควรจะรู้ได้แล้วยังไงควรจะรู้แต่ว่าไอ้แบบนี้เนี่ยถ้าเขาล็อกเป้ามาเนี่ยแล้วหูแม่งรู้เรื่องราวเยอะกูว่าเป็นใครก็คงแบบโหรอดยากนี่น่าจะมันรอดยากแบบนั้นน่ะสิ่งที่คุณชาร์ลอตพูดกูว่าเขาก็สมเหตุสมผลนะว่าเฮ้ยเขาไม่รู้เขาไม่ได้โง่ใครมาเจอแบบนี้ก็หนักในมุมกูประมาณนี้อาจจะไม่ตรงอาจจะไม่ถูกแต่ถ้าจะให้ถามก็ประมาณนี้พี่บิ๊กมีความเห็นยังไงครับคือคำว่าความโง่ในมุมของผมนะผมคิดว่าคำว่าโง่ไม่คล้ายๆกับคำว่ารักเลยคือคล้ายในมุมที่ว่ามันมีคนนิยามเยอะมากและคำนิยามมันไม่เหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวส่วนเอี่ยวใกล้ๆกันนิดนึงซึ่งมันก็คงจะมีเรียกว่าไม่เรียกว่ามีอันที่ดีที่สุดแต่ว่ามันมีอันที่มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดแล้วกันมันไม่มีอะไรถูกหรือว่าอะไรเงี้ยผิดผมคิดว่านิยามมันค่อนข้างกว้างแต่ว่าจากที่พี่บวงพูดมาเมื่อกี้เนี่ยที่ผมคิดก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าผมจะมีเสริมนิดนึงก็คือผมคิดว่าคำว่าความโง่คือความสามารถในการเรียนรู้หรือทำความเข้าใจและพัฒนาเรื่องที่เป็น common sense ต่ำผมจะมีคำว่า common sense เข้ามาต่ำเพราะว่าในการเรียนรู้หรือทำความเข้าใจอะไรในชีวิตเนี่ยมันมีหลากหลายแขนงมากการที่มึงเป็นคนโง่เลขหรือเป็นคนโง่กีฬามันไม่ได้หมายความว่ามึงเป็นคนโง่จริงๆมึงอาจจะเก่งอย่างอื่นคือคนเรามันมีหลายแขนงในตัวเราถูกไหมคุณอาจจะไม่ถนัดสิ่งนี้แต่คุณอาจจะไปถนัดสิ่งนู้นถามว่าแล้วคุณเป็นคนโง่หรือเปล่ามันก็คงจะไม่ใช่ถูกไหมคือถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องว่าความสามารถในการเรียนรู้หรือทำความเข้าใจเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงเรื่องว่าเป็นเรื่องของ common sense คือเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้เหมือนกันโดยอย่างน้อยๆซึ่ง common sense มันมาจากความเป็น common ของ community เป็น community sense ก็ได้เรียกอย่างนี้ก็คือว่า common sense ในแต่ละยุคสมัยมันก็ไม่เหมือนกันอีกเหมือนกับว่าถ้ามึงย้อนเวลาไป500 ปีที่แล้วแล้วมึงไปถามคนที่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้านแล้วว่าคุณใช้คอมพิวเตอร์เป็นไหมเขาก็ไม่รู้แต่ว่าเขาเป็นคนฉลาดสุดเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่อง common sense เมื่อ500 ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็จะมีชุดความรู้ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นมาตรฐานเหมือนกับประมาณว่าถ้ามึงอยู่เผ่านี้อย่างน้อยมึงก็ต้องรู้ว่าถ้ามันเกิดมีเสียงอะไรดังขึ้นทุกคนต้องก้มหลบเพราะว่าเราอยู่ในหมู่บ้านที่มีการซุ่มโจมตีแล้วถ้ามึงมีเสียงดังป๊าบมาแล้วมึงยังยืนหัวเดแล้วมึงโดนธนูปักเข้าไปเพื่อนมันก็ต้องบอกว่าเอ้ยเหี้ยมึงยืนน้ำโง่อะไรสัตว์ไม่ก้มลงมาล่ะเขารู้กันหมดว่ามันควรจะก้มมาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความโง่คือความสามารถในการที่คุณจะเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องที่มันเป็นคอมมอนพื้นฐานซึ่งมันก็คงจะตอบยากว่าแล้วเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมๆผมคิดแบบนี้ในบางกรณีถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันตัดสินไม่ได้โง่เลขโง่อังกฤษโง่เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนโง่แต่บางอันคุณก็สามารถพูดได้เลยว่าไอ้เหี้ยมึงนี่โง่นี่หว่าอย่างเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเรื่องของอยู่ในชนเผ่าแล้วถ้าคุณไม่ทำตาม common sense ที่ทุกคนเขารู้แล้วควรทำมันก็โอเคอาจจะพูดได้หรืออีกเคสหนึ่งที่เป็นเคสจริงเลยที่ผมไปเจอมาแล้วมีการสตัดดี้ที่อเมริกาด้วยเป็นเรื่องราวของคุณแม็กอาร์เธอร์วีลเลอร์เป็นชายปล้นธนาคารในปี1995ที่อเมริกาเคสนี้เป็นเคสที่ดังในอเมริกามากเมื่อ30 ปีที่แล้วพี่บวงเพราะว่าผู้ชายคนนี้แม็กอาร์เธอร์วีลเลอร์เนี่ยแม่งไปปล้นธนาคาร2 ธนาคารแล้วแม่งไม่ใส่หน้ากากไปด้วยเพราะว่ามันไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วมีหนังสือเล่มหนึ่งบอกว่า
น้ำมะนาวเนี่ยสามารถทำให้มึงล่องหนได้กูจำได้แหละ พี่บอกรู้เหรอรู้เรื่องนี้เหรอเคยได้ยินเคยเล่าไหมเหมือนจะเคยพูดใน69 podcast ถ้าจำไม่ผิดเคยพูดเหรอเหมือนไนท์ไปอ่านมาแล้วไนท์มาเล่าถ้าจำไม่ผิดนะก็คือว่าแล้วผมขออนุญาตเล่าอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ทราบนะคือผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เรียกว่าวัยแบบ35-40อ่ะเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะแล้วเขาไม่รู้ไปเอาความเชื่อมาจากไหนแต่เชื่อว่าน้ำมะนาวเนี่ยทำให้มึงล่องหนได้ก็เลยเอาน้ำมะนาวอ่ะทาตัวเองแล้วมีการเทสก็คือว่าเขาเอากล้องของเขาอ่ะตั้งกล้องโพลารอยด์แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองตอนที่ตัวเองอาบไปด้วยน้ำมะนาวผลปรากฏว่าตอนรูปที่ออกมาเขามองไม่เห็นหน้าตัวเองเว้ยตรงหน้าตัวเองมันเบลอเขาก็เลยคิดว่าเชี่ยน้ำมะนาวแม่งทำให้กูล่องหนได้วะเขาก็เลยไปปล้นธนาคาร2ธนาคารโดยที่ไม่ใส่หน้ากากไปแล้วก็เดินไปแล้วก็แบบปล้นเลยเอาเงินมาได้เงินมาเดินไปอีกธนาคารนี้แล้วก็ปล้นได้เงินมาแล้วก็กลับบ้านแล้วแบบสบายสักพักหนึ่งตำรวจตามไปที่บ้านพอตำรวจเคาะประตูบ้านแม่งเปิดออกมาไอ้เฮียแม่อาเธอร์บอกว่าผมทาน้ำมะนาวอยู่นะอะไรเงี้ยบอกตำรวจว่ากูทาน้ำมะนาวอยู่ตำรวจก็แบบ what the hell bro ก็คือเขามีความเข้าใจที่มันไม่เป็น common sense แม้จะไม่ต้องมีการเรียนรู้ซ้ำไปซ้ำมาไม่ต้องทำผิดพลาดซ้ำๆอ่ะแต่ความผิดพลาดครั้งแรกอ่ะมันผิดพลาดจากการไม่มี common sense พื้นฐานโอเคผมเข้าใจว่าทุกคนเคยทำผิดพลาดในชีวิตมากมายหลายครั้งผมก็เคยทำผิดพลาดในชีวิตมากมายหลายครั้งพี่บุ๋มก็เคยทำผิดพลาดในชีวิตมากมายหลายครั้งแต่การทำผิดพลาดในชีวิตเมื่อไหร่ที่มันจะเรียกว่าเป็นความโง่เมื่อไหร่มันจะเรียกว่าเป็นความไม่รู้ประสบการณ์ยังไม่มากพอมันเส้นมันหายากมึงเข้าใจไหมบางเรื่องถ้ามึงผิดซ้ำๆมึงพอจะพูดได้ว่าไอ้เหี้ยมึงโง่แล้วแต่บางเรื่องมันก็มีหลายคนที่ผิดซ้ำๆอยู่ครั้งแรกมันยังไม่พอไงบทเรียนมันยังไม่พอแสดงว่าแต่ละเรื่องมันมีความยากต่างกันด้วยใช่บางเรื่องเนี่ยมึงผิดครั้งแรกเนี่ยคือมึงโง่แล้วมึงไม่ควรจะผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวบางเรื่องเนี่ยมึงผิดซ้ำๆเนี่ยเฮ้ยมึงเริ่มโง่แล้วมึงควรจะเริ่มเรียนรู้ได้แล้วแต่บางเรื่องเนี่ยต่อให้มึงผิดเป็น100 ครั้งเนี่ยก็คงยังไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามึงโง่เพราะไอ้เรื่องนี้แม่งยากมากมันก็คือเกี่ยวข้องกับแต่ละเรื่องที่ว่าความยากในการเรียนรู้เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนใช่แต่อย่างถ้าเราพูดอย่างเคสของแม็กอาเธอร์เนี่ยผมว่า 100% ทุกคนถ้าจะตอบได้ว่าไอ้ยี่นี่แม่งคนโง่เลยโง่จริงใช่ไหมเพราะว่าทำไมมึงถึงคิดว่าน้ำมะนาวทำให้มึงล่องหนได้แล้วเขาก็บอกว่าก็กูลองเทสแล้วถ่ายรูปมันเนี่ยกูมีหลักฐานรูปกู3 ใบกูไปล้างมามันไม่ขึ้นเลยตรงหน้ากูมันเป็นเบลอๆคือผลสรุปก็คือว่าไอสัตว์กล้องมึงมันมีปัญหาตรงจุดหน้ามึงพอดีตรงเนี้ยมันไม่บันทึกภาพไงมึงคิดตรงนี้ไม่ออกเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงอย่างเคสแบบนี้เนี่ยทุกคนมันเข้าใจได้หมดแต่ในความเป็นจริงมันมีเรื่องของความเชื่อหรือเรื่องอะไรหลายๆอย่างมากมายความรู้ในชีวิตที่สังคมมันมองเนี่ยบางคนมันเข้ามองว่าเฮ้ยเรื่องจริงไอ้คนก็บอกไอ้เหี้ยมันจะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นได้ยังไงเพราะนั้นมันเส้นมันหายากนิยามมันหายากแต่ว่าผมไม่ได้จะมาฟันธงว่าใครเป็นคนโง่หรือความโง่คืออะไรแต่ผมคิดว่าการได้มานั่งดูหลายๆนิยามเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถไต่ตองได้มากขึ้นเมื่อกี้พี่บวงให้มาอันนึงนะความสามารถในการเรียนรู้หรือเข้าใจอะไรต่ำผมเติมคำว่า common sense เข้าไปเรื่องที่ community ในยุคนั้นๆหรือในสถานที่นั้นๆควรจะรู้ต่างยุคต่างสมัยความรู้มันก็ไม่เหมือนกันด้วยทีนี้เรามาดูคำนิยามแรกที่ ChatGPT ให้มาผมไปดูมาหลายๆที่ว่าแต่ละที่มีใครนิยามว่ายังไงบ้างนะฮะที่แรก ChatGPT บอกว่า stupidity หรือความโง่เนี่ย is generally used to describe a lack of good judgment, intelligence, or common sense. It can refer to action, decision, or behavior that are seen unwise, irrational, or lacking thought. แปลเป็นไทยก็คือประมาณว่าการกระทำที่ดูเหมือนว่ามีการตัดสินใจที่ไม่ดีพอขาดสติปัญญาแล้วก็ไม่มี common sense ใช้คำเดียวกันกับผมนะฮะซึ่งหมายถึงทั้งการกระทำหรือการตัดสินใจหรือพฤติกรรมในชีวิตที่ดูไม่ค่อยฉลาดไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ขาดการไตร่ตรองแล้วทาง ChatGPT ก็ให้นิยามทางปรัชญาเพิ่มมาด้วยเขาเรียกว่า philosophical perspective ซึ่งเขาบอกว่าstupidity คือ failure to apply
rational thinking or learn from past experience often despite having the capacity to do so แปลก็คือว่าความโง่คือความล้มเหลวที่จะใช้การคิดอย่างมีเหตุและผลหรือความล้มเหลวในการเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตโดยที่คุณมีศักยภาพพอที่จะทำที่จะเรียนรู้ด้วยแต่ก็ยังล้มเหลวแต่ก็ยังไม่สามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเองได้หรือไม่สามารถใช้ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลได้อันนี้ก็จะอธิบายคำว่าความโง่ในส่วนของ ChatGPT อันนี้ make sense ไม่ make sense อะไรยังไงไหมพี่บวงกูว่ามันก็แน่นอนว่ามันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดแต่กูว่ามันยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ในหลายๆอย่างอันถัดมาอันนี้มาจากคุณโรเบิร์ตกรีนเป็นนักเขียนที่ผมชอบเขียนหนังสือ Law of Human Nature ใครที่อยากจะพัฒนาตนเองสำหรับวัยรุ่นที่รู้สึกว่าตัวเองหุนหันพลันแล่นมีความเป็น self center สูงมีความเป็น narcissist ในตัวเองอ่านหนังสือคุณโรเบิร์ตกรีนผมคิดว่าดีมากนะฮะคุณโรเบิร์ตกรีนเขาเป็นนักเขียนเชิงปรัชญาในหนังสือหลายๆเล่มที่โด่งดังแต่เขาอยากจะเขียนหนังสือเล่มนึงแต่ไม่เคยเขียนก็คือเกี่ยวกับคำว่า stupidity นี่แหละแล้วเขาเคยมาพูดในพอดแคสต์ว่านี่เป็นอีกหนังสือที่เขาอยากจะเขียนมาผมรู้สึกว่านิยามของเขามันน่าสนใจคุณโรเบิร์ตกรีนให้นิยามคำว่า stupidity ว่า stupidity is action that leads to unintended consequences that lead to disaster that you hadn't foretold แปลว่าความโง่คือการกระทำอันใดที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณไม่ได้ตั้งใจไว้แล้วมันนำไปสู่หายนะที่คุณไม่ได้คาดการเอาไว้ and it's not originated from ignorance but half knowledge plus confirmation bias plus confidence แล้วความโง่เนี่ยไม่ได้เกิดจากความไม่รู้ ignorance มันแปลว่าความไม่รู้การละเลยข้อมูลแต่ความโง่นั้นเกิดจาก half knowledge ก็คือการมีความรู้ครึ่งๆกลางๆบวกกับ confirmation bias ก็คือการที่มึงอยากจะเชื่อไปอยู่แล้วว่าอันนี้ดีมึงก็หาแต่ข้อมูลตรงนี้มึงก็ยืนยันแล้วมึงก็เอาเหตุผลมาซัพพอร์ตตัวเองทั้งที่มันอาจจะไม่จริงซัพพอร์ตเฉพาะในข้อมูลไม่ครบที่ตัวเองรู้เท่านั้นแล้วตัวเองคิดว่าอันนี้มันดีอย่างนี้อันนี้มันไม่ดีอย่างนี้บวกกับ confidence เขาบอกว่า3อย่างนี้พอรวมเข้าไปปุ๊บนี่คือ stupidity เป็นยังไงฮะนิยามของคุณโรเบิร์ตกรีนมันก็คงจะใกล้เคียงกับที่กูยกตัวอย่างไปตะกี้ว่าไม่รู้กับโง่คนละอย่างเพราะถ้าโง่นี่คือมึงอาจจะแบบรู้แต่รู้ไม่พอแล้วมึงมีไบแอดด้วยอะไรแบบนี้ก็ฟังดู make sense นะอีกคำนิยามหนึ่งของสตีเฟนฮอว์กิงนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่เสียชีวิตไปแล้วสตีเฟนฮอว์กิงให้คำนิยามว่า the greatest enemy of knowledge is not ignorance but it's the illusion of knowledge คล้ายๆกับที่คุณโรเบิร์ตกรีนพูดก็คือว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับความรู้เนี่ยไม่ใช่ความไม่รู้แต่เป็นการรู้ครึ่งๆกลางๆรู้แบบไม่เต็มรู้แบบคิดว่าตัวเองรู้แบบว่าคิดว่าไม่ใช่ความจริงแต่ว่าคุณไม่ได้รู้หมดแล้วคุณคิดว่าคุณรู้อันนี้แหละคือความโง่อันนี้นิยามของคุณสตีเฟนฮอว์กิงซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากตอนที่ผมได้คำนิยามของคุณสตีเฟนฮอว์กิงก็มันทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองว่าโอ้ยในเหตุการณ์ชีวิตเราย้อนกลับไปก็มีมันรีเฟอร์ได้ว่าตอนนี้กูเป็นแบบนี้กูโง่แบบนั้นอะไรอย่างนี้ทีนี้มาอีกท่านหนึ่งท่านนี้ก็น่าสนใจท่านนี้เป็นศาสตราจารย์ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะฮะที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับโซเชียลลอว์เป็นเหมือนพฤติกรรมของสังคมมนุษย์ซึ่งเขาเป็นศาสตราจารย์ทางเศรษฐศาสตร์เพราะนั้นเนี่ยการให้นิยามของเขากับคำว่าโง่มันก็จะมีการอิงกับเศรษฐศาสตร์ Professor คนนี้ชื่อคุณคาร์โลซิโปล่าปี1976ซึ่งเก่ามากแล้วคุณคาร์โลซิโปล่าโด่งดังมากแล้วก็มีเขียนอธิบายหลักอันหนึ่งที่เขาอธิบายขึ้นมาก็คือ The 5 Laws of Human Stupidity กฎ5ข้อของความโง่ของมนุษย์ถ้าใครสนใจไปอ่านเพิ่มเติมได้แต่ผมหยิบขึ้นมา3ข้อที่น่าสนใจข้อแรกเขาบอกว่า everyone underestimate the number of stupid people in our society แปลเป็นไทยคืออะไรครับพี่บง everyone underestimate the number of stupidity คือเราในสังคมเนี่ยประเมินความโง่ของคนในสังคมต่ำเกินไป
คือเขาบอก จ ว่า ริงๆเนี่ยคนในสังคมโง่กว่าที่คุณคิดเยอะ ใช่ อั นนี้คือกฎข้อแรก ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพัฒนาของการศึกษายุคสมัยด้วยเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นทุกยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นสมัย500 ปีที่แล้ว1,000 ปีที่แล้ว ปัจจุบันหรือในอนาคต สังคมเราจะมีพอร์ชั่นของคนที่โง่มากกว่าเสมอ อันนี้ทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงแล้วแต่อันนี้เป็นคำอธิบายของเขา แต่กูคิดว่าอันนี้ทางหลักสถิติ อาจจะต้องดูว่าไอ้คำว่าโง่เนี่ย มึงพูดถึงใคร เพราะว่าถ้าดูตามหลักสถิติเนี่ย คนทั่วไปคือคนที่ไม่โง่ไม่ฉลาด คนที่ฉลาดคือคนที่อยู่เหนือกว่าค่าเฉลี่ย คนที่โง่คืออยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือเปล่า อันนั้นแล้ว ถ้าเรา แต่นิยามมึงละ อ่า ถ้าเกิดมึงจะ ใช่ บอกว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนไม่โง่ แต่ว่า บางคนเขาบอกว่า แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะมันโง่นะ โง่ อะไรอย่างเงี้ยนึกภาพมึงออกไหมเมนตรงกลาง อันนี้คือมุมมองที่ต่างกัน ใช่ ก็ข้อแรกเขาบอกอย่างนี้ ข้อที่ 2เขาบอกว่า the probability that a person is stupid is independent of any other characteristic of that person education wealth or status have nothing to do with it แปลเป็นไทยก็คือ ความโง่เนี่ย เรียกว่าความโง่เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลย ความ ค โง่ นมัน เนี่ย จะโง่มันก็โง่ ใช่เขาบอกว่าความโง่เป็นหนึ่งลักษณะที่แยกขาดจากสิ่งอื่นในตัวเรา มันไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นการที่คุณมีการศึกษาการที่คุณรวยการที่คุณมีฐานะทางสังคม ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณเป็นคนฉลาดหรือเป็นคนโง่หรือเป็นคนไม่โง่ เรื่องคำว่าความโง่มันแยกออกมาจากคาแรคเตอร์ในชีวิตเราอื่นๆ ในวงการแพทย์ก็มีแพทย์ที่โง่ ในวงการนักวิทยาศาสตร์ก็มีคนที่โง่ มันมีคนที่โง่อยู่แต่ไม่หมด คนที่รวยที่โง่ก็มี คนที่จนที่โง่ก็มี คนที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่โง่ก็มี คำว่าโง่มันไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับระดับการศึกษา อันนี้คือกฎข้อที่ 2 ส่วนข้อที่ 3เขาบอกว่า a stupid person is someone who cause losses to other people while himself deriving no gain and even incurring more losses แปลเป็นไทยก็คือว่า คนที่โง่เนี่ยคือคนที่สร้างผลเสียให้กับผู้อื่น ในขณะที่ตัวเองอ่ะก็ไม่ได้อะไรเลย หรือเสียไปด้วยซ้ำซึ่งอันเนี้ยเป็นประเด็นใหญ่ เพราะว่ามันเป็นการนิยามคำว่าโง่ในมุมของเศรษฐศาสตร์ถ้าเกิดว่าคุณสร้างความเสียหายให้ผู้อื่น แต่ตัวคุณได้ คุณก็อาจจะเป็นพวกหัวหมอเป็นพวกขี้โกง แต่ว่าไม่ใช่คนโง่แต่ไม่ใช่คนโง่คือเป็นคนฉลาดที่เอาเปรียบคนอื่นใช่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำให้คนอื่นเสียหาย แล้วตัวเองก็ไม่ได้อะไร หรือตัวเองเสียด้วยซ้ำสังคมก็เสียตัวเองก็เสีย อันเนี้ยในมุมของนักเศรษฐศาสตร์คาร์โลซิโปล่าเขาบอกว่าอันเนี้ยโง่พอได้ไหมพี่บอกอันนี้พอได้นะพอเข้าใจอยู่นะทีนี้อันสุดท้ายอันนี้น่าสนใจที่สุดก็คือการให้นิยามของคำว่า stupidity จากผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้มีความน่าสนใจมากเขาชื่อว่าคุณ Dietrich Bonhoeffer Dietrich Bonhoeffer เป็นบาทหลวงคริสเตียนจ๋าเลยในยุคนาซีเยอรมันเขาเป็นคนเยอรมันและเขาเป็นบาทหลวงในยุคนั้นแล้วเขาเป็นบาทหลวงที่ต่อต้านการลุกฮือขึ้นของกลุ่มนาซีและสุดท้ายเนี่ยเขาโดนจับและโดนประหารชีวิตเขาเป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้กับระบบนาซีในประเทศเยอรมันแล้วเป็นบาทหลวงด้วยแล้วโดนจับไปด้วยแล้วช่วงที่เขาโดนจับไปเขาก็มีเขียนหนังสือและเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนเขาเห็นความโง่ของมนุษย์มาอย่างลึกซึ้งมากๆแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ให้คำนิยามแล้วโด่งดังมากๆในยุโรปซึ่งความน่าสนใจของคุณ Dietrich Bonhoeffer เนี่ยก็คือตอนนี้เพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเดือนที่แล้วมั้งพฤศจิกเพิ่งมีภาพยนตร์ชีวประวัติของคุณ Bonhoeffer ชื่อเรื่องเลยว่า Bonhoeffer Pastor Spy Assassin มั้งเป็นเรื่องราวของคุณ Bonhoeffer ที่สร้างกองกำลังเหมือนกับต่อต้านนาซีพยายามสู้กับฮิตเลอร์พยายามจะสังหารฮิตเลอร์แต่สุดท้ายโดนจับแล้วก็ไปอยู่ในค่ายกักกันแล้วก็โดนประหารชีวิตแต่ว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจมากแล้วผมก็รอชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยคุณเดทริก บอนฮอฟเฟอร์เนี่ยให้นิยามของคำว่าโง่ว่าเขาใช้คำว่า the theory of stupidity ทฤษฎีของความโง่เขาบอกว่า stupidity is not essentially an intellectual defect but a moral one ก็คือความโง่เนี่ย
ไม่ใช่ปัญหาของสติปัญญาแต่เป็นปัญหาของสามัญสำนึกแปลอย่างนี้ได้ไหมแล้วเขาก็บอกต่อว่า there are people with great intellect but fundamentally stupid and others who are intellectually limited but far from being stupid ก็คือมีคนจำนวนมากที่มีสติปัญญาที่สูงมากแต่ว่าในพื้นฐานแล้วแม่งโคตรโง่เลยในขณะที่มีคนในกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในการเรียนรู้อย่างจำกัดแต่ว่าคุณบอกยากมากเลยว่าเขาเป็นคนโง่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นคำอธิบายของคุณเดทริก บอนฮอฟเฟอร์แล้วเขาก็บอกต่อว่าอธิบายคำว่า moral defect moral defect คืออะไรเขาบอกว่า moral defect ตรงนี้เนี่ยก็คือ is a willful refusal to engage in critical thinking and self reflection เพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณมีปัญหาในเรื่องของสามัญสำนึกเนี่ยก็คือการที่คุณเต็มใจกับตัวเองในการปฏิเสธที่จะใช้การคิดอย่างมีเหตุมีผลและการสะท้อนความคิดตัวเองถ้าคุณปฏิเสธที่จะทำสิ่งนี้คุณเลือกที่จะใช้อารมณ์นำตัดสินผู้อื่นแล้วไม่สามารถคิดหยุดชะงักคิดตั้งคำถามกับตัวเองถ้าคุณปฏิเสธสิ่งนี้นะนี่แหละเขาเรียกว่า moral defect หรือปัญหาทางด้านสามัญสำนึกและนี่แหละคือความหมายซึ่งอย่างที่เขายืนยันไปอย่างที่พี่บ่วงอธิบายไปหรือคุณโรเบิร์ตกรีนพูดก็คือ stupid กับ ignorant มันไม่เหมือนกันนะ ignorant คือความไม่รู้รักษาได้โดยการเพิ่มความรู้หรือเพิ่มประสบการณ์ความเป็น ignorant ก็จะหายไปแต่เขาบอกว่าความเป็น stupid เนี่ยมันรักษายากมากเพราะว่าพอมึงเป็นคนที่โง่เนี่ยมึงจะมีภูมิคุ้มกันกับการรับข้อมูลที่หลากหลายและเหตุผลมากคือมึงจะกันข้อมูลที่มึงปฏิเสธไปตั้งแต่แรกแล้วมึงจะเชื่อแบบนี้มึงพูดแบบอื่นมานะมึงร้อนเลยมึงรับฟังไม่ได้มึงรับฟังความคิดหรือแนวคิดต่างๆที่มันฉีกจากความเชื่อของมึงไม่ได้แล้วคุณเดทริกก็บอกว่าวิธีการแก้ความโง่ในนิยามของเขาคืออะไรวิธีการแก้ก็คือเขาบอกว่า the only act of internal redemption can free a person from his own stupidity any attempt to educate them would be futile ก็คือมีแค่การสะท้อนตัวตนและการยอมรับที่จะพูดคุยกับตัวเองภายในตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถปลดปล่อยคุณจากความโง่เขลาได้นอกเหนือจากนั้นการพยายามจากภายนอกที่จะพยายามให้ข้อมูลให้แนวคิดเรื่องพวกนี้จะไร้ประโยชน์เลยถ้าตัวของคนที่เป็นคนโง่เนี่ยไม่สามารถตกผลึกแล้วก็ตระหนักกับตัวเองได้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดไปมันผิดสิ่งอื่นไม่มีประโยชน์ต้องเกิดขึ้นจากการแก้ที่ตัวเองในความคิดตัวเองเท่านั้นเป็น internal thought ในส่วนสุดท้ายคุณเดทริกก็อธิบายว่า stupidity is persistent disregard for fact and logic it is often characterized by obstinacy simplistic thinking and rejection of expertise แปลสรุปก็คือว่าความโง่เขลาเราจะเห็นได้อย่างชัดๆเลยก็คือเป็นพฤติกรรมที่มีความดื้อดึงในการที่จะยอมรับข้อเท็จจริงหรือเหตุและผลแล้วก็จะมีลักษณะที่ชอบคิดสรุปอะไรออกมาง่ายๆไม่ซ้ายก็ขวาไม่ดำก็ขาวไม่สามารถคิดสีหลายๆโทนได้ว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้นะมันมีโทนอื่นมันไม่ได้แปลว่าผิดหรือถูกเลวหรือดีคุณไม่สามารถมองและวิเคราะห์อะไรออกมาเป็นหลายๆโทนได้และสุดท้ายก็คือคุณชอบเถียงและปฏิเสธคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะโดยไม่มีหลักฐานแต่ว่าจะเถียง expertise ไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นลักษณะคำอธิบายคำว่า stupidity ของคุณเดทริก บอนฮอฟเฟอร์ซึ่งจบแล้วผมก็อยากจะแนะนำว่าน่าสนใจมากผู้ชายคนนี้แล้วกำลังจะมีภาพยนตร์ออกมาให้เราชมตอนนี้เข้าโรงที่อเมริกาแล้วผมคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวจะมาเมืองไทยหรือหาดูได้นะฮะอาจจะเดือน2เดือนอ่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมรอทีนี้หลังจากที่ฟังไปทั้งหมดพี่บวงได้อะไรบ้างไหมฮะกูว่าน่าสนใจมากเลยนะทำไมคือที่มึงพูดมาเนี่ยมันเป็นมุมมองของความโง่ของนักวิทยาศาสตร์ของนักเศรษฐศาสตร์ของนักศาสนาถูกปะแล้วแต่ละคนเนี่ยเขามองเรื่องนี้ต่างกันเลยอย่างของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาก็ใช้ความเป็นเศรษฐศาสตร์มาอ้างอิงใช่เขาใช้ส่วนได้ส่วนเสียของคนหมู่มากของตัวเองมาอ้างอิงหรือนักศาสนาเนี่ยเขาก็จะอ้างอิงไปที่ moral
อืม หรือว่าเรื่องศีลธรรมในใจ อืม หรือว่าเรื่องของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะใช้เรื่องความเป็นเหตุเป็นผลมาอ้างอิง ใช่ คือมันทำให้เห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเวลามี expertise มีความชำนาญด้านอะไรเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองไปที่ด้านนั้นแล้วมันน่าสนใจกับการที่เราได้เอามุมมองของคนหลาย ๆ ด้านมาผนวกกัน อืม แต่ไม่ว่าจะมองด้านไหนเนี่ย คุณวลินทร์เนี่ย ถือว่าเป็นคนโง่ในนิยามของทั้งสามด้าน ทีนี้กูมีนิยามของความโง่ อ่า อีกหนึ่งนิยาม แต่กูจำไม่ได้แล้วใครเป็นคนพูด เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีอยู่4 เหล่า 4 เห เปรี ล่า ยบได้เหมือนดอกบัว ดอกบัว จำไม่ได้ 4 แล้วใครพูด จำไม่ได้ จะมีดอกบัวที่พ้นน้ำแล้ว อืม มีดอกบัวที่ปริ่มน้ำ อืม แล้วก็มีดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำกับ อืม ดอกบัวที่อยู่ในโคนตมที่ว่ายังไงก็ไม่มีทางผุดขึ้นมา กูว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อเปรียบเทียบที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ น่าสนใจอัน มัน นี้ ก็จะมันจะไปคล้ายๆ กับคำพูดของคุณคาร์โลที่บอกว่า ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนก็คือ คนส่วนใหญ่เป็นคนโง่ คือมึงนึกออกป่ะว่ามันมี2 เหล่าที่มันอยู่ใต้น้ำแล้วอะ เหล่านึงมันจมดินลงไปแล้ว ส่วนอีกเหล่านึงมันก็ปิ่มมันก็คือแบบเกือบโง่อะอะไรอย่างนี้ ก็น่าสนใจที่มีการพูดในหลาย ๆ มุมแต่ว่าสุดท้ายพอมาผนวกมันก็อยู่คล้ายๆกันนิยามมันคล้ายๆกันมันมีส่วนที่ทับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องของแฟกต์เกี่ยวกับเรื่องของลอจิกเกี่ยวกับเรื่องของ common sense หรือว่านะเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยกับตัวเองอะไรยังไงผมคิดว่ามันก็คงจะตอบยากว่านิยามอันไหนตรงที่สุดดีที่สุดผมคิดว่าอ่านหลายๆนิยามดีกว่าที่จะแบบอันนี้ดีอันนี้ตรงอันนี้ดีที่สุดอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันน่าสนใจนะฮะ